ป่าทึบในยามค่ำคืนที่ดูน่ากลัวและมีชีวิตชีวาผิดปกติมีเสียงหวีดหวิวของลมป่าเสียงคล้ายคนกระซิบหรือเสียงคำรามต่ำๆวิญญาณแห่งป่าเขาซึ่งเคยหลับไหลบัดนี้ได้ตื่นขึ้นด้วยความพิโรธพวกเขาคือผู้พิทักษ์ธรรมชาติและไม่พอใจกับการที่พลังงานจากพิธีศักดิ์สิทธิ์ได้รบกวนอาณาเขตของตนเสียงกระซิบจากพงไพรไม่ใช่เสียงของลมอีกต่อไปแต่มันคือเสียงก้องของวิญญาณที่เรียกร้องการชดใช้และส่งภัยพิบัติมายังผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบการไม่เคารพหรือรบกวนธรรมชาติและสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นอาจนำมาซึ่งผลร้ายที่คาดไม่ถึง